สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะวิธีการถักถุงเท้าค่ะด้วยลาย SS นะคะลักษณะของลายก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะสาธิต3ไซส์ด้วยกันนะคะก็จะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะสำหรับเด็กทารกนะคะที่มีอายุแรกเกิดจนถึง3เดือนนะคะไซส์ที่2นะคะก็จะเป็นเด็กทารกเหมือนกันค่ะแต่ว่าอายุประมาณ4เดือนถึง12เดือนนะคะหรือ1ปีนะคะประมาณนี้นะคะส่วนไซส์ที่3ค่ะก็จะเป็นไซส์สำหรับผู้ใหญ่นะคะจะเป็นไซส์35นะคะค่ะในไซส์ที่2นะคะตัวของเท้านะคะจะอยู่ที่11ถึง12เซนติเมตรค่ะประมาณนี้นะคะแล้วความยาวของถุงเท้าค่ะจากปลายจนถึงขอบถุงเท้าเลยนะคะเราวัดได้16เซนติเมตรค่ะ16ถึง17เซนติเมตรนะคะจะยาวประมาณนี้นะคะขอบของถุงเท้าค่ะวัดได้ประมาณ7เซนติเมตรนะคะทีนี้นะคะเข็มโครเชต์ที่เราใช้นะคะในการถักนะคะใน2ไซส์แรกนะคะก็คือไซส์3เดือนกับ12เดือนนะคะเราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์8/0นะคะเป็นของทิวลิป2หัวนะคะทิวลิปหัวทองนั่นเองนะคะแต่เราใช้เบอร์8/0ในการถักนะคะส่วนไหมพรมนะคะที่เราใช้นะคะในการถักค่ะก็จะเป็นไหมคอตตอนนมนะคะหรือไหมซอฟก็ได้นะคะจะเนื้อไหมนะคะจะละเอียดนะคะนุ่มละมุนนะคะไม่ระคายเคืองผิวของทารกแล้วก็ของคุณที่ใส่นะคะสำหรับผิวบางเหมาะมากเลยนะคะคอตตอนนมนะคะไซส์12เดือนนะคะอันนี้นะคะก็เราเตรียมไว้2กลุ่มนะคะแต่คิดว่าน่าจะถักได้1คู่เช่นกันนะคะคือถักได้2ข้างนะคะแต่ว่าเราเตรียมเผื่อเอาไว้อีก1กลุ่มนะคะสำรองไว้นะคะอุปกรณ์เราพร้อมแล้วสำหรับอุปกรณ์หลักนะคะแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมค่ะก็จะเป็นเข็มกัดนะคะเอาไว้กัดจำนวนหลักนะคะที่เราจะต้องมาร์กจุดค่ะแล้วก็เข็มสอดนะคะเป็นเบอร์ใหญ่แบบนี้นะคะจะง่ายในการสอดปลายไหมนะคะเบอร์ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะปลายก็จะไม่แหลมมากนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีนะคะกรรไกรค่ะแล้วก็สายวัดนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆเตรียมเอาไว้นะคะอุปกรณ์ของเรานะคะในการถักถุงเท้าก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันค่ะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาในช่องของเราเป็นครั้งแรกนะคะอยากจะขอเพียง1กำลังใจนะคะจากเพื่อนๆในการกด Subscribe นะคะหรือกดติดตามช่องเอาไว้นะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ทางช่องได้ลงในการแนะนำการถักโครเชต์ในคลิปอื่นๆนะคะค่ะแล้วก็ขอ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะได้ผลิตผลงานดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปค่ะอุปกรณ์พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการถักกันเลยค่ะให้เราใช้ไหมอีกสีหนึ่งนะคะในการขึ้นงานนะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นความแตกต่างนะคะของโซ่ที่เราขึ้นนะคะจะง่ายนะคะในการที่เราจะเย็บเชื่อมต่อชิ้นงานให้ติดกันแบบนี้นะคะให้ใช้ไหมต่างสีแบบนี้เลยค่ะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่42หลักค่ะใช้เข็มเบอร์8/0นะคะหรือ5mm ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
10 40 41 42ค่ะเราถักโซ่มาได้42โซ่แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาขึ้นแถวที่1กันค่ะให้เราใช้ไหมคอตตอนนมนะคะที่เราใช้ถักถุงเท้าในข้างแรกนะคะสีเดียวกันเลยนะคะเอาปลายไหมขึ้นมานะคะเราจะขึ้นงานนะคะให้เหลือปลายไหมเอาไว้ยาวสักนิดหนึ่งนะคะกันหลุดนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงมาเลยค่ะเราก็จะได้โซ่เพิ่มขึ้นมาอีก1โซ่นะคะตรงนี้นะคะแล้วในหลักแรกนะคะที่เราจะขึ้นงานนะคะเป็นลาย SS นะคะเราจะต้องพลิกโซ่เอาด้านหลังหงายขึ้นมาค่ะตรงนี้จะเห็นเป็นด้านหน้านะคะด้านหลังหงายขึ้นมาเราจะเห็นเป็น1เส้นนะคะตรงนี้นะคะ1เส้นที่หงายขึ้นมานะคะแบบนี้ค่ะเราจะใช้หลักที่เป็น1เส้นตรงนี้ค่ะในการเป็นฐานของลาย SS นะคะให้เราจิ้มไปที่หลักแรกเลยค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมสีเหลืองนะคะผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงเลยค่ะแบบนี้ค่ะหลักถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ2 3ค่ะเราได้ลาย SS ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนสุดปลายโซ่เลยค่ะเราจะได้ SS ยาวทั้งหมดนะคะ42 SS เลยค่ะแถวที่1นะคะเราก็ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะแถวที่2ถึงแถวที่5เลยนะคะเราถักเหมือนกันนะคะก็คือทำ SS นะคะลงไปทุกหลักเลยค่ะจะได้ทั้งหมด42 SS นะคะแต่ตรงนี้นะคะปลายไหมที่เราใช้ได้สีเข้มนะคะในการขึ้นงานค่ะให้เราตัดออกได้เลยค่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะไว้นิดนึงค่ะว่าปลายไหมด้านที่มี2เส้นขึ้นแบบนี้นะคะจะเป็นแถวที่1ในการขึ้นงานนะคะหรือเป็นแถวเลขคี่นั่นเองนะคะจะมีปลายไหม2เส้นอยู่ทางด้านขวามือค่ะส่วนแถวที่เป็นเลขคู่นะคะเมื่อเราพลิกงานนะคะโซ่1แล้วก็พลิกงานหมุนงานกลับมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำ SS ในหลักแรกนะคะ1 2ค่ะปลายไหมที่เหลือนะคะจะมีอยู่แค่เส้นเดียวนะคะคือเส้นสีเข้มที่เราขึ้นโซ่เอาไว้นะคะตรงนี้จะเป็นการขึ้นงานแถวที่เป็นเลขคู่ค่ะอยากให้เพื่อนๆจำ2อย่างอันนี้ไว้นะคะปลายทั้ง2ข้างเราจะได้ไม่สับสนในการขึ้นแถวนะคะค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะทำแถวที่2นะคะจนถึงแถวที่5เลยค่ะด้วย42 SS นะคะได้2แล้ว3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อค่ะไปจนปลายแถวเลยนะคะแล้วมาดูงานในแถวที่5พร้อมกันค่ะเราถักมาได้5แถวแล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่6นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานนะคะมาแบบนี้ค่ะเราจะทำ SS ลงไปนะคะ40 SS นะคะหรือ40หลักค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ
เดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะให้ได้40หลักนะคะ แล้วเรา39 40ค่ะเราถักมาได้นะคะทั้งหมด40หลักนะคะหรือ40 SS แล้วนะคะในแถวที่6นี้นะคะเราจะเหลือไว้2หลักค่ะ1แล้วก็2นะคะจากนั้นนะคะเราจะมามาร์กหลักกันค่ะเพื่อที่เราจะขึ้นในส่วนของส้นนะคะส้นเท้าตรงนี้นะคะให้เอาเข็มกัดมาเตรียมมาร์กไว้ด้วยนะคะเราจะนับหลักนะคะจากหลักสุดท้ายที่เราได้ทำ SS ไว้นะคะในแถวที่6อะค่ะนับไปทั้งหมด16หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แล้วก็เข็มกัดไว้เลยค่ะกัดไว้ข้างเดียวแบบนี้นะคะแล้วหลักที่เหลือนะคะจะเหลือ24หลักค่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24ค่ะเมื่อเรามาร์กหลักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราขึ้นแถวที่7กันค่ะแถวที่7นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะหมุนงานกลับมานะคะแบบนี้ค่ะเราจะถัก SS นะคะลงไปนะคะ16หลักค่ะหลักแรกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็16ได้มา16หลักแล้วนะคะจะตรงกันกับหลักที่เรามาร์กไว้เลยค่ะจากนั้นนะคะให้เราถักต่อนะคะในหลักถัดไปอีก2หลักค่ะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราหมุนงานกลับมานะคะแบบนี้ค่ะให้เราข้าม2หลักนะคะก็คือ1 2ที่เราทำ SS ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะมาจิ้มหลักถัดไปคือหลักที่3ค่ะเราจะถัก SS ลงไปนะคะ8หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะจากนั้นนะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะเราจะเห็นได้ว่าบนหลักบนแถวที่เหลือนะคะจะเหลืออยู่ทั้งหมด8หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8นะคะต่อไปเราขึ้นโซ่1แล้วก็หมุนงานกลับมานะคะเราทำ8 SS ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะจากนั้นนะคะเราจะต่อด้วย2 SS นะคะโดยการที่เราเอาเข็มไปจิ้มที่หลักของขอบแถวนะคะ
แล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่หลักด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นหลักถัดไปนะคะ หลักแรกของหลักด้านล่างแบบนี้ค่ะ เกี่ยวไหมลอดมานะคะ ทั้ง3ห่วงเลยค่ะ ได้1หลักแล้วนะคะ หลักที่2ค่ะ ได้งานเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็หมุนงานค่ะ เราจะข้าม2หลักนะคะ ข้าม1ข้าม2มาจิ้มหลักที่3ตรงนี้ค่ะค่ะ เราจะถัก6 SS นะคะลงไปค่ะ1แล้วนะคะ2 3 4 5 6ค่ะเราจะเหลือ2หลักนะคะบนแถวนะคะ1 2นะคะจากนั้นนะคะให้เราทำโซ่1แล้วก็หมุนงานกลับมานะคะทำ6 SS ลงไปค่ะทุกหลักค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วให้เราถัก SS ต่อไปอีก2หลักนะคะโดยหลักแรกจิ้มที่ห่วงของขอบแถวนะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมผ่านทุกหลักเลยนะคะได้1หลักแล้วค่ะหลักที่2ค่ะเริ่มจะเห็นเป็นรูปของมุมเท้าแล้วนะคะต่อไปนะคะให้เราหมุนงานค่ะเราข้าม2หลักนะคะ1 2มาจิ้มหลักที่3นะคะเราจะทำ4 SS นะคะหรือ4หลักค่ะได้1แล้วนะคะ2 3 4เราจะเหลือ2หลักบนแถวนะคะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานนะคะกลับมาค่ะเราจะทำ4 SS นะคะลงไปค่ะ1 2 3 4ค่ะแล้วจากนั้นเราจะต่อด้วย2 SS นะคะโดยเอาเข็มไปจิ้มที่ห่วงปลายแถวนะคะค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปจิ้มที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมปลดทุกห่วงบนเข็มเลยค่ะได้มา1หลักแล้วค่ะหลักที่2ก็หลักถัดไปนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราพลิกงานกลับมาค่ะเราข้าม2หลักนะคะ1 2มาจิ้มหลักถัดไปค่ะทำ2 SS นะคะ1แล้วก็2เราเหลือ2หลักบนแถวนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะหมุนงานกลับมานะคะทำ2 SS ค่ะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะอีก16 SS นะคะลงมาที่แถวด้านล่างตรงนี้เลยนะคะต่อให้เราเอาเข็มจิ้มไปที่ห่วงของแถวก่อนนะคะแล้วก็มาที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะปลด3ห่วงบนเข็มเลยค่ะได้1แล้วค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14 15 16เราได้มาครบทั้งหมดนะคะ16 SS แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะในแถวที่8นะคะเราโซ่1แล้วก็หมุนงานกลับมานะคะเราจะถัก SS ลงไปทั้งหมด30หลักค่ะหรือ30 SS นะคะ1 2 3 4 5เดี๋ยวเราจะถักนะคะไปจนถึงหลักตรงนี้ก่อนนะคะในสเต็ปแรกนะคะ17 18ค่ะเราถักมาได้จนถึงหลักมุมแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราถักต่อลงไปเลยค่ะ18แล้วนะคะหลักที่19แล้วก็มาจิ้มตรงห่วงของปลายแถวก่อนนะคะแล้วก็จิ้มลงไปหลักแรกของแถวด้านล่างนะคะตรงนี้ค่ะเป็น19แล้วก็เหลืออีก1หลักก็เป็น20นะคะค่ะต่อไปหลักที่21นะคะก็จิ้มห่วงของปลายแถวค่ะแล้วก็หลักแรกของแถวล่างนะคะ21แล้วนะคะ22ก็อีก1ห่วงที่เหลือนะคะต่อไปหลักที่23นะคะจิ้มตรงห่วงของปลายแถวก่อนค่ะแล้วก็ไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเป็นหลักที่23ต่อไปก็หลักที่24ค่ะแล้วก็หลักที่25ก็ไปจิ้มที่ห่วงของปลายแถวนะคะแล้วก็ไปหลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเป็นหลักที่15ค่ะต่อไปก็ถักหลักต่อไปเลยนะคะเป็น26 27 28 29 30ค่ะในแถวที่8นะคะเราก็ถักมาได้นะคะ SS นะคะมาได้ทั้งหมด30หลักแล้วนะคะในแถวนี้นะคะเราจะเหลือหลักเอาไว้นะคะ2หลักค่ะ1 2นะคะเหลือเอาไว้ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่9กันค่ะแถวที่9นะคะเราขึ้นโซ่1แล้วเราก็หมุนงานมานะคะเราจะถัก SS ลงไปนะคะในแถวที่9ค่ะทั้งหมดเลยนะคะจะได้30หลักนะคะหรือ30 SS นะคะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะทุกหลักเลยนะคะจนถึงหลักสุดท้ายของแถวเลยค่ะต่อไปนะคะแถวที่10กับแถวที่11นะคะเราจะถัก SS นะคะจำนวนหลักทั้งหมด34 SS ค่ะให้เราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานมาค่ะถัก SS ลงไป1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนหลักสุดท้ายของแถวตรงนี้นะคะเราถักมานะคะจนมาถึงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะตรงนี้นะคะจะได้ทั้งหมด30 SS นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อลงไปค่ะเก็บหลักที่เหลือด้านล่างนะคะตรงนี้นะคะหลักที่31เอาเข็มมาจิ้มที่ห่วงปลายแถวก่อนนะคะแล้วก็ลงไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเกี่ยวไหมผ่านทุกหลักเลยค่ะเป็น31แล้วนะคะหลักที่32ยังเหลืออีก1หลักนะคะแล้วก็หลักที่33เอาเข็มไปจิ้มที่ห่วงปลายแถวนะคะ
แล้วก็ไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะค่ะแล้วก็เหลืออีก1หลักค่ะหลักที่34ค่ะเราก็เก็บหลักนะคะมาจนครบทุกหลักแล้วนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำแถวที่11ค่ะขึ้นไปนะคะจะได้ SS ทั้งหมด34หลักค่ะโซ่1แล้วก็หมุนงานกลับมานะคะแล้วก็ทำ SS เลยค่ะทุกหลัก2 3 4 5ค่ะถักต่อเลยค่ะจนจบแถวเลยนะคะจะได้34 SS นะคะเราถักแถวที่11มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้ทั้งหมด34หลักหรือ34 SS นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่12นะคะโซ่1หมุนงานกลับมาค่ะแล้วเราก็ทำ SS นะคะลงไปค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะไปให้ได้ทั้งหมด31 SS นะคะค่ะ31ค่ะเราถักมาได้31หลักแล้วนะคะเราจะเหลือ3หลักอยู่บนแถวนะคะ1 2 3นะคะจากนั้นนะคะแถวที่13นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะหมุนงานนะคะเราจะถัก SS ลงไปนะคะในแถวนี้นะคะทุกหลักเลยค่ะจะได้ทั้งหมด31 SS นะคะหรือ31หลักค่ะ2แล้วนะคะ3 4 5ค่ะถักต่อเลยนะคะจนจบแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะได้31 SS นะคะต่อไปนะคะแถวที่14เราขึ้นโซ่1ค่ะหมุนงานนะคะแล้วก็ถัก SS ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเราถัก SS นะคะลงไปนะคะให้ได้ในแถวนี้ทั้งหมด32 SS นะคะเราถักมานะคะจนสุดหลักของแถวแล้วนะคะจะได้31หลักนะคะเราจะทำเพิ่มอีก1หลักนะคะเราเอาเข็มจิ้มไปที่หัวหลักของหัวแถวนะคะตรงนี้ค่ะค่ะแล้วก็ไปจิ้มที่หลักถัดไปของแถวด้านล่างนะคะค่ะเป็นหลักที่32นะคะหรือ32S นะคะในแถวนี้นะคะเราจะเหลือหลักเอาไว้2หลักค่ะ1 2ตรงนี้นะคะเหลือไว้ต่อไปนะคะแถวที่15นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานกลับมานะคะเราทำ SS ลงไปในแถวนี้นะคะจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะเราจะได้ SS ทั้งหมด32หลักค่ะได้มา2แล้วนะคะ3 4 5ถักต่อค่ะจนจบแถวนะคะค่ะแถวที่15นะคะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้ SS ทั้งหมด32หลักนะคะต่อไปนะคะแถวที่16จนถึงแถวที่23นะคะเราจะทำ SS เท่ากันนะคะก็คือ34หลักนะคะหรือ34 SS ให้เราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานนะคะทำ SS ลงไปค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะถักต่อไปนะคะจนถึงปลาย
แถวนะคะที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะค่ะเราถักมานะคะจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราจะได้ทั้งหมด32หลักนะคะหรือ32 SS นะคะเราจะถักต่อลงไปนะคะเก็บหลักที่อยู่แถวด้านล่างนะคะอีก2หลักนะคะหลักที่อันนี้เป็นหลักที่33นะคะให้เราจิ้มห่วงตรงปลายแถวนะคะแล้วก็มาที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเกี่ยวไหมผ่านทุกห่วงเลยค่ะต่อไปนะคะหลักที่34ค่ะเหลือหลักสุดท้ายค่ะก็ทำ SS นะคะค่ะตรงนี้นะคะแถวที่16นะคะเราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราเก็บหลักที่เหลือทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะแถวที่15จนถึงแถวที่23นะคะเราจะถัก SS ทุกหลักเลยค่ะแถวละ34 SS นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในแถวที่23ค่ะเราถักมานะคะได้ทั้งหมดจนถึงแถวที่23แล้วนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่24ให้เราโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะทำ SS ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเราจะถัก SS นะคะในแถวที่24นะคะจำนวนทั้งหมด32 SS นะคะหรือ32หลักค่ะแล้วก็31 32ค่ะในแถวที่24นะคะเราถัก SS ได้32 SS นะคะแล้วก็เราจะเหลือ2หลักเอาไว้แบบนี้นะคะ1 2นะคะต่อไปนะคะแถวที่25ค่ะให้เราขึ้นโซ่1นะคะแล้วเราก็ถัก SS ค่ะทุกหลักบนแถวเลยนะคะจำนวนทั้งหมด32 SS ค่ะ1แล้วค่ะ2 3 4 5ถักต่อจนจบแถวเลยนะคะค่ะเราถักมาได้32หลักหรือ32 SS แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่26ค่ะเราขึ้นแถวด้วยโซ่1นะคะหมุนงานค่ะถัก SS ไปนะคะ1 2 3 4 5ค่ะเราจะถัก SS นะคะลงไปในแถวที่26นะคะจำนวนทั้งหมด30 SS ค่ะเราถักมานะคะได้ทั้งหมด30หลักนะคะหรือ30 SS นะคะในแถวนี้นะคะเราจะเหลือหลักเอาไว้2หลักค่ะ1 2ตรงนี้นะคะต่อไปนะคะแถวที่27นะคะเราขึ้นโซ่1แล้วก็หมุนงานมานะคะเราถัก SS ลงไปในแถวนี้นะคะทั้งหมด30หลักค่ะหรือ30 SS เลยค่ะ2แล้ว3 4 5ค่ะถักต่อไปจนจบแถวเลยนะคะค่ะแถวที่27นะคะเราถักมานะคะได้ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะจำนวน30 SS นะคะต่อไปแถวที่18นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะให้เราถัก SS ลงไปค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเราจะถัก SS นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวตรงนี้นะคะ
จะได้30หลักก่อนค่ะเราถักมาได้30 SS แล้วนะคะทีนี้เราจะถักต่อลงไปนะคะเราจะเก็บหลักที่เหลือนะคะของแถวด้านล่างนะคะจนได้ SS ทั้งหมด34 SS ค่ะต่อไปนะคะเราจะถัก SS ที่31นะคะให้เราเข็มจิ้มที่ห่วงปลายแถวก่อนนะคะแล้วก็มาที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเกี่ยวไหมผ่านทุกหลักเลยค่ะเป็น31หลักแล้วนะคะแล้วก็32ก็เหลืออีกหลักหนึ่งนะคะก็ทำ SS แล้วก็หลักที่33นะคะเราเอาเข็มจิ้มที่ห่วงปลายแถวนะคะแล้วก็มาที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะค่ะแล้วก็หลักที่34ค่ะเป็นหลักสุดท้ายที่เราเหลือไว้นะคะค่ะแถวที่28นะคะเราเก็บหลักครบทุกหลักแล้วนะคะจะได้34 SS หรือ34หลักค่ะต่อไปแถวที่29นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วเราก็ทำ SS ค่ะลงไปนะคะในแถวนี้นะคะทุกหลักเลยค่ะจะได้ทั้งหมด34 SS นะคะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อจนจบแถวเลยนะคะ34 SS ค่ะแถวที่29นะคะเราถักมานะคะจนจบแถวแล้วนะคะได้34 SS ต่อไปนะคะแถวที่30นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะหมุนงานนะคะแบบนี้ค่ะเราจะถัก30 SS ลงไปนะคะในแถวนี้ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะให้ได้ SS จำนวนทั้งหมด30หลักค่ะค่ะเราถักมาได้30หลักนะคะหรือ30 SS แล้วนะคะในแถวนี้นะคะเราจะเหลือหลักเอาไว้นะคะ1 2 3แล้วก็4หลักค่ะเราจะขึ้นแถวที่31เลยนะคะโซน1นะคะแล้วก็หมุนงานกลับมานะคะเราถัก SS นะคะลงไปนะคะทั้งหมด30หลักนะคะ2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนจบแถวเลยค่ะ30 SS เราถักมาสุดแถวแล้วนะคะในแถวที่31ได้30 SS หรือ30หลักนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่32ค่ะซึ่งแถวที่32นะคะเราจะทำในส่วนของส้นนะคะแบบนี้ค่ะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานกลับมานะคะเราถัก SS นะคะลงไป16หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้16 SS แล้วนะคะแล้วให้เราถักต่อไปนะคะอีก2 SS ค่ะ1 2
จากนั้นนะคะ เราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วเราก็หมุนงานกลับมานะคะเราถัก2 SS ค่ะ1 2ค่ะแล้วเราขึ้นโซ่1นะคะหมุนงานกลับมาอีกครั้งค่ะแบบนี้นะคะเราจะถัก4 SS นะคะแต่ว่าในแถวของเรามีแค่2นะคะเราถัก2ก่อนค่ะ1แล้วก็2ค่ะจากนั้น SS ที่3นะคะเราจะเอาเข็มนะคะจิ้มไปที่ห่วงปลายแถวนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะตรงนี้นะคะหลักแรกค่ะเกี่ยวไหมลอดทุกห่วงบนเข็มเลยนะคะได้เป็น SS ที่3แล้วค่ะแล้วก็ SS ที่4นะคะก็หลักถัดไปเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะให้เราโซ่1นะคะแล้วเราก็หมุนงานกลับมานะคะเราจะทำ4 SS ค่ะ1 2 3 4ค่ะจากนั้นนะคะเราโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะกลับมาแบบนี้ค่ะเราจะทำ6 SS นะคะ1 2 3 4ในแถวมันมีแค่4หลักนะคะเราก็ต่อหลักที่5เลยนะคะเอาเข็มไปจิ้มที่หลักที่อยู่ปลายแถวนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็เอาเข็มไปจิ้มที่หลักด้านล่างนะคะหลักแรกนะคะเป็น SS ที่5แล้วก็ต่อหลักถัดไปเป็น SS ที่6นะคะจากนั้นนะคะเราโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานกลับมาค่ะทำ6 SS ค่ะลงไปในแถว1 2 3 4 5 6ค่ะต่อไปนะคะเราโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานกลับมานะคะในแถวนี้นะคะเราจะทำ8 SS ค่ะ1 2 3 4 5 6เราได้6 SS นะคะ SS ที่7ให้เราเอาเข็มไปจิ้มที่ห่วงปลายแถวนะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเกี่ยวไหมปลดทั้งหมดบนห่วงนะคะแล้วก็หลักถัดไปเป็น SS ที่8ค่ะได้มาแล้วนะคะ8 SS ค่ะจากนั้นนะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานกลับมาค่ะเราถัก8 SS นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะได้8หลักแล้วนะคะต่อไปนะคะโซ่1ค่ะเดี๋ยวหมุนงานกลับมานะคะตรงนี้นะคะเราจะท
SS นะคะลงไปนะคะ แล้วก็เก็บหลักของแถวด้านล่างด้วยนะคะ เราจะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวนี้ก่อนนะคะจำนวนทั้งหมด8 SS นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8หลักแล้วนะคะ ต่อไปหลักที่9นะคะ เราจะเอาเข็มมาจิ้มที่ห่วงปลายแถวค่ะ แล้วก็ไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะ หลักแรกคือตรงนี้ เป็นหลักที่9แล้วก็ถักหลักที่10ต่อเลยค่ะ10 11 12 13 14นะคะหลักที่15ค่ะแล้วก็มาที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะค่ะต่อไปหลักที่16ค่ะค่ะเราจะเหลือ2หลักเอาไว้นะคะเราก็ได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวที่33นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะหมุนงานนะคะแล้วถัก SS ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 15 16เราถักมาได้16หลักก่อนนะคะแล้วเราก็จะทำ SS นะคะลงมานะคะแล้วก็ถักต่อไปนะคะจะได้หลักทั้งหมด40หลักค่ะเรามาถักต่อกันเลยค่ะเราเอาเข็มมาแทงที่หลักตรงนี้นะคะมันจะได้สองห่วงค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะเป็นหลักที่17แล้วก็18 แล้วก็19 20 21 22 23ก็24ค่ะเราก็ถักต่อไปเลยนะคะที่หลักของแถวด้านล่างที่เหลือนะคะที่หลักถัดไปเป็นหลักที่25 26
27 28 29 30ถักต่อจนจบแถวเลยค่ะถักมาได้นะคะ40 SS แล้วนะคะในแถวที่33ต่อไปแถวที่34นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็หมุนงานกลับมาค่ะถัก SS เลยค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะต่อทุกหลักเลยค่ะจนสุดปลายแถวนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บ2หลักที่เหลือของแถวด้านล่างตรงนี้ด้วยค่ะค่ะเราถักไล่มานะคะจนสุดปลายแถวแล้วนะคะจะได้40 SS นะคะเราถักต่อนะคะเพื่อเก็บ2หลักที่เหลืออยู่ตรงแถวด้านล่างนะคะเราเอาเข็มมาจิ้มที่ห่วงปลายแถวก่อนนะคะแล้วก็ไปที่หลักแรกของแถวด้านล่างนะคะเป็นหลักที่41แล้วนะคะเหลืออีก1หลักค่ะเราทำ SS เลยค่ะได้42หลักค่ะแถวที่34นะคะเราได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราเก็บหลักทั้งหมดบนแถวเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปแถวที่35ถึง39เลยนะคะเราจะถักลาย SS นะคะลงไปทุกหลักเลยค่ะจะได้แถวละ42หลักนะคะเดี๋ยวเราที่39นะคะเราถักมาครบแถวแล้วนะคะได้42หลักหรือ42 SS นะคะเราพลิกงานกลับมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะทำการเย็บนะคะตัวถุงเท้ากันนะคะประมาณแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมนะคะที่เราจะใช้เย็บนะคะประมาณ140เซนค่ะแล้วก็ส่วนเข็มร้อยไว้เลยนะคะไหมที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วให้เรานะคะวางส่วนของถุงเท้าลักษณะเป็นแบบนี้นะคะตรงขอบที่เป็นไหมสีเข้มนะคะให้เพื่อนๆหงายขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะจะมี2ด้านแบบนี้นะคะให้เอาด้านนี้หงายขึ้นมานะคะแล้วเราก็เอาด้านที่เป็นหลักสุดท้ายของแถวนะคะที่เราถักจบไปแล้วนะคะพับทบลงมาค่ะเราจะทำการเย็บตะเข็บกันนะคะให้เอาเข็มที่เราร้อยกับปลายไหมเอาไว้แล้วนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะมาร้อยผ่านที่ห่วงของไหมหลักสุดท้ายเป็นแบบนี้นะคะลอดผ่านมาเลยค่ะเราดึงปลายไหมไม่ต้องแน่นนะคะประมาณนี้พอค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาที่ชิ้นที่เราใช้เชือกสีเข้มนะคะในการขึ้นโซ่ไว้นะคะให้ดึงไหมสีดำขึ้นแบบนี้เพื่อนๆจะได้เห็นหลักชัดๆง่ายๆแบบนี้นะคะให้เอาเข็มนะคะจิ้มที่หลักแรกนะคะทั้งสองเส้นตรงนี้เลยค่ะแบบนี้นะคะให้จิ้มเข็มไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมค่ะปลายไหมของ
สีเข้มจะอยู่ด้านในของถุงเท้านะคะลักษณะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเรามาที่ชิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะเราจะเห็นหลักที่เราใช้เข็มเกี่ยวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะเอาเข็มจิ้มไปอีกครั้งหนึ่งค่ะจิ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เราไปที่หลักถัดไปของขอบด้านบนนะคะจะเห็นเป็นหลักที่เป็นโซ่แบบนี้ค่ะคู่แบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะใช้แค่หลักเส้นเดียวนะคะคือเส้นที่อยู่ด้านนอกนะคะแบบนี้ค่ะอันนี้คือสองเส้นนะคะแต่เราจะใช้แค่เส้นนี้นะคะให้เราเอาเข็มจิ้มเข้าหาตัวนะคะเส้นด้านนอกนะคะค่ะแล้วก็เอาเข็มจิ้มลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงห่วงเส้นที่เราได้แทงขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะเส้นเนี้ยนะคะเพื่อนเห็นแล้วนะคะให้เราแทงขึ้นมาแบบนี้แทงลงมานะคะหลักต่อไปนะคะด้านล่างนะคะก็ตรงนี้ค่ะแล้วก็แทงหลักย้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะหลักถัดไปของด้านบนนะคะคือหลักนี้นะคะแล้วก็มาแทงหลักที่เราเพิ่งใช้ย้อนขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเอาเข็มแทงลงมาค่ะค่ะทีนี้มาที่ด้านล่างนะคะเราแทงหลักถัดไปแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็แทงซ้ำหลักที่เราเพิ่งใช้ก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ค่ะทั้งสองเส้นเลยนะคะเอาเข็มจิ้มขึ้นมาค่ะค่ะแล้วชิ้นด้านบนนะคะหลักถัดไปนะคะจิ้มลงมาที่เส้นด้านนอกนะคะหลักที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะแล้วก็มาจิ้มหลักที่เราเพิ่งใช้แทงขึ้นมาเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะให้เราเข็มจิ้มย้อนลงมาค่ะแล้วก็หลักถัดไปด้านล่างนะคะค่ะต่อไปนะคะเราใช้เข็มนะคะจิ้มขึ้นไปนะคะในห่วงเดิมที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ตรงนี้นะคะค่ะหลักถัดไปของด้านบนนะคะจิ้มลงมา1เส้นนะคะที่ห่วง1เส้นนะคะแล้วก็ห่วงด้านล่างที่เราเพิ่งจิ้มลงไปเมื่อสักครู่นะคะหลักถัดไปด้านล่างอย่างนี้ค่ะต่อไปนะคะก็แทงย้อนขึ้นมาค่ะที่2ห่วงที่ผ่านมาแล้วแทงขึ้นไปค่ะแล้วก็หลักถัดไปของขอบด้านบนนะคะ
จิ้มลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็จิ้มที่หลักด้านล่างนะคะค่ะแล้วก็หลักของด้านล่างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นนะคะก็แทงซ้ำขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะที่หลักที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ค่ะหลักถัดไปของด้านบนนะคะแล้วก็ห่วงล่าสุดของด้านล่างนะคะค่ะหลักถัดไปของด้านล่างค่ะจิ้มคู่กันแบบนี้ค่ะแล้วก็จิ้มขึ้นไปในหลักเดิมนะคะในห่วงเดิมที่เราทำผ่านมาเมื่อสักครู่ค่ะเราจะทำแบบนี้นะคะซ้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะจนถึงหลักสุดท้ายของปลายถุงเท้านะคะค่ะจิ้มย้อนมานะคะไปเรื่อยๆจนถึงมุมหลักสุดท้ายของถุงเท้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเราถักตะเข็บนะคะมาจนสุดปลายเท้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เข็มอีก1 เล่มนะคะมาร้อยปลายไหมสีเหลืองที่เราได้ขึ้นงานเอาไว้นะคะแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมสีเหลืองค่ะให้เราใช้หลักนะคะคู่นะคะ2 เส้นนะคะที่เราใช้เย็บตะเข็บของถุงเท้านะคะหลักสุดท้ายนะคะเส้นคู่ตรงนี้นะคะค่ะเอาเข็มจิ้มลงมาค่ะทั้ง2 เส้นเลยมันก็จะไขว้กันแบบนี้นะคะแล้วก็เรามัดปมนะคะของปลายไหมที่เป็นเส้นเริ่มต้นนะคะของงานเอาไว้เล็กน้อยค่ะปมสักทบเดียวก็พอนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมเลยนะคะลักษณะแบบนี้เอาเข็มวนหลักที่เป็นขอบของโซ่ค่ะแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆนะคะให้ได้ยาวพอสมควรนะคะไหมจะได้ไม่หลุดออกง่ายนะคะดังนั้นเราดึงเลยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราจะทำการรูดปิดตรงหัวของถุงเท้าตรงนี้นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะปิดหัวถุงเท้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาไหมสีดำที่เราขึ้นโซ่เอาไว้ออกก่อนนะคะให้เรากลับตะเข็บแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆเอาเข็มสะกิดนะคะ
จากนั้นก็ดึงออกได้เลยค่ะแล้วเข็มกลัดที่เรามาร์กเอาไว้นะคะเราเอาปลดได้เลยค่ะจากนั้นเราก็กลับตะเข็บมาที่เดิมนะคะเราจะมาทำการปิดตรงปลายส้นเท้ากันต่อนะคะค่ะให้เราใช้เข็มนะคะวนมาแบบนี้ค่ะจิ้มหลักมาแบบนี้นะคะแล้วก็ลูดค่ะเราจะจิ้มหลักรอบหนึ่งก่อนนะคะวนมาจะถึงรอบหนึ่งแล้วนะคะค่ะพอได้รอบหนึ่งแล้วเราก็ลูดเลยค่ะให้ปลายของถุงเท้าปิดสนิทแบบนี้นะคะแล้วเราก็ล็อกหลักไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราเก็บปลายไหมนะคะวนมาอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วเราก็ล็อกปลายไหมอีกชั้นหนึ่งนะคะจะได้แน่นนะคะจากนั้นนะคะเราเก็บปลายไหมที่เหลือนะคะใช้เข็มวนค่ะเดี๋ยวเรามาวนแถวนี้ดีกว่านะคะเราก็ค่ะแล้วก็ใช้เข็มวนแบบเดิมนะคะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะก็กลับงานนะคะเราก็ได้ถุงเท้าอีกข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะค่ะเราก็มาติดโลโก้ร้านนะคะ
ลักษณะการติดจะเป็นแบบนี้ เราวางถุงเท้าคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดด้านนอกนะคะของถุงเท้าแบบนี้ค่ะเราก็เย็บติดเลยค่ะแบบนี้นะคะเย็บให้เหมือนด้านนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับถุงเท้าทารกไซส์4-12 เดือนนะคะลักษณะของถุงเท้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะใส่โลโก้ร้านเราสักนิดนึงนะคะเรียบร้อยนะคะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ2 คู่นะคะคู่3 เดือนกับ12 เดือนนะคะคลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นไซส์สำหรับผู้ใหญ่นะคะหรือไซส์รองเท้า35นะคะก่อนที่เราจะจากลากันสำหรับท้ายคลิปในวันนี้นะคะอยากจะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยค่ะที่แวะเวียนเข้ามานะคะรับชมคลิปแนะนำการถักโครเชต์ของทางช่องนะคะขอบคุณกำลังใจที่เพื่อนๆส่งให้มานะคะในการกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะที่เพื่อนๆได้เขียนเข้ามาให้กับทางช่องได้อ่านกันด้วยนะคะค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะหวังว่าทางช่องจะส่งความสุขให้กับเพื่อนๆในการสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆขึ้นมานะคะได้ใช้งานกันค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ